ประวัติปราสาทนารายณ์เจงเวงข้อมูลทั่วไปและที่ตั้งที่มาของชื่อนารายณ์เจงเวงประวัติการสร้างในสมัยใดใครเป็นผู้สร้างวัตถุประสงค์ในการสร้างสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมลักษณะของปราสาทศิลปะที่ปรากฏการเปรียบเทียบกับปราสาทอื่นในภูมิภาคความเชื่อและความสำคัญทางศาสนาที่เกี่ยวข้องศาสนาฮินดูไสยวนิกายรูปเคารพที่เคยประดิษฐานยุคเสื่อมถอยและการเปลี่ยนผ่านการถูกทิ้งร้างหรือเปลี่ยนบทบาทการอนุรักษ์และฟื้นฟูการบูรณะโดยกรมศิลปากรการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานบทบาทในปัจจุบันแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ความเชื่อท้องถิ่นหรือตำนานที่ยังมีอยู่ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์บทบาทในเส้นทางวัฒนธรรมเขมรอีสานตำนานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องข้อมูลทั่วไปและที่ตั้งปราสาทนารายณ์เจงเวงเป็นโบราณสถานสำคัญของจังหวัดสกลนครตั้งอยู่บริเวณบ้านโพนเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครบนเนินดินสูงเล็กน้อยริมหนองหานล้อมรอบด้วยธรรมชาติอันร่มรื่นถือเป็นปราสาทหินศิลาแรงแบบขอมโบราณที่หันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งต่างจากปราสาทส่วนใหญ่ที่นิยมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตำนานที่มาของชื่อนารายณ์เจงเวงชื่อนารายณ์เจงเวงเป็นชื่อที่ผสมผสานระหว่างคำว่านารายณ์ซึ่งหมายถึงพระนารายณ์หรือพระวิษณุเทพเจ้าในศาสนาฮินดูเจงเวงมาจากภาษาถิ่นลาวอีสานที่หมายถึงอาการเอนตัวหรือตะแคงตำนานท้องถิ่นเล่าว่ามีภาพแกะสลักพระนารายณ์นอนเอนตะแคงอยู่ในปราสาทจึงเรียกชื่อว่านารายณ์เจงเวงปัจจุบันภาพสลักดังกล่าวไม่พบในปราสาทแล้วแต่ชื่อยังคงสืบทอดมาในประเพณีและความเชื่อของชุมชนประวัติการสร้างขึ้นในสมัยใดจากลักษณะทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรขอมโบราณหรืออาณาจักรเขมรอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หรือประมาณค.ศ. 1000 ถึง 1,100 ค.ศ. ตรงกับยุคของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 หรือพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 แห่งอาณาจักรเขมรใครเป็นผู้สร้างไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้างโดยตรงแต่เชื่อว่าเป็นการสร้างโดยขุนนางหรือเจ้าเมืองท้องถิ่นในนามของอาณาจักรเขมรเพื่อเป็นการแสดงอำนาจและความเลื่อมใสต่อเทพเจ้าตามศาสนาฮินดูที่ได้รับอิทธิพลจากราชสำนักวัตถุประสงค์ในการสร้างศาสนสถานในศาสนาฮินดูไสยวานิกายเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าโดยเฉพาะพระศิวะและพระวิษณุหลักฐานบางชิ้นเช่นฐานโยนีบ่งชี้ว่ามีการบูชาศิวลึงด้วยแสดงอำนาจของอาณาจักรขอมเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการปกครองดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของแคว้นลุ่มแม่น้ำโขงเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเส้นทางวัฒนธรรมขอมที่เชื่อมโยงปราสาทหลายแห่งเช่นปราสาทภูเพกปราสาทภูมิมโนรม
เป็นต้นเป็นจุดศูนย์กลางชุมชนหรือศาสนสถานท้องถิ่นสร้างใกล้แหล่งน้ำหนองหานเพื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความศักดิ์สิทธิ์สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมลักษณะของปราสาทนารายเจงเวงเป็นปราสาทหินเดี่ยวสร้างจากวัสดุหลักคือศิลาแรงซึ่งเป็นวัสดุที่นิยมในยุคหลังจากปราสาทหินทรายเช่นพุทธศตวรรษที่ 16-17 ลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นได้แก่ผังอาคารเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยศิลาแรงหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งผิดปกติจากปราสาทขอมทั่วไปที่มักหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเชื่อว่าอาจมีเหตุผลเชิงพิธีกรรมหรือทิศทางของแหล่งน้ำปรางประธานมีลักษณะเป็นอาคารหลังเดียวไม่มีปรางบริวารหลังคาทรุดโทรมไปมากแต่โครงสร้างยังสมบูรณ์พอให้เห็นลักษณะเดิมประตูและซุ้มประตูหรือโคปุระมีซุ้มประตูอยู่ทั้ง4ด้านแต่เขาออกได้ทางทิศใต้เท่านั้นฐานโยนีภายในปราสาทยังคงปรากฏฐานโยนีที่ใช้รองรับศิวลึงซึ่งแสดงถึงการใช้ปราสาทเป็นศาสนสถานไสยวนิกายศิลปะที่ปรากฏศิลปะของปราสาทนารายเจงเวงจัดอยู่ในกลุ่มศิลปะเขมรแบบบาปูอันและแบบนครวัดตอนต้นซึ่งมีลักษณะเฉพาะดังนี้ลวดลายจำหลักลวดลายส่วนใหญ่ค่อนข้างเรียบง่ายกว่าปราสาทยุคก่อนเน้นความแข็งแรงสมมาตรมากกว่าความวิจิตรหน้าบันและทับหลังพบเศษทับหลังบางส่วนที่ตกหล่นอยู่มีลวดลายเทพเจ้าและพันพฤกษาเชื่อว่าเคยมีภาพแกะสลักพระนารายณ์บรรทมศิลป์หรือนารายณ์เจงเวงบนหน้าบันหรือผนังด้านในของปราสาทศิลาจารึกยังไม่พบศิลาจารึกโดยตรงที่ปราสาทนารายณ์เจงเวงแต่พบร่องรอยของวัตถุเทวรูปที่อาจเคยประดิษฐานอยู่การเปรียบเทียบกับปราสาทอื่นในภูมิภาคประเด็นปราสาทนารายณ์เจงเวงปราสาทภูเพ็กสกลนครปราสาทหินพิมายนครราชสีมาสมัยการสร้างพุทธศตวรรษที่ 16-17 ภูเพ็กพุทธศตวรรษที่ 17 หินพิมายพุทธศตวรรษที่ 16 วัสดุก่อสร้างนารายณ์เจงเวงศิลาแรงภูเพ็กหินทรายและศิลาแรงหินพิมายหินทรายผังอาคารนารายณ์เจงเวงปรางเดี่ยวภูเพ็กปราสาทหลักบวกองค์ประกอบบริวารหินพิมายซับซ้อนมีระเบียงคดศิลปกรรมนารายณ์เจงเวงบาปูอันนครวัดตอนต้นภูเพ็กศิลปะนครวัดหินพิมายศิลปะแบบบาปูอันผสมทวารวดีการหันหน้านารายณ์เจงเวงหันใต้ผิดจากหลักขอมทั่วไปภูเพ็กหันตะวันออกหินพิมายหันตะวันออกสภาพปัจจุบันนารายณ์เจงเวงพังบางส่วนแต่ยังคงรูปอยู่ภูเพ็กทรุดโทรมมากหินพิมายบูรณะสมบูรณ์สรุปจุดเด่นความพิเศษของปราสาทนารายณ์เจงเวงคือการใช้วัสดุศิลาแรงและการหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งผิดจากหลักทั่วไปของขอมเชื่อมโยงถึงความเชื่อท้องถิ่นและอาจสะท้อนอำนาจของชนชั้นนำท้องถิ่นที่มีความอิสระมากกว่าศูนย์กลางศิลปกรรมแม้จะเรียบง่ายแต่มีคุณค่าเชิงโบราณคดีในการแสดงพัฒนาการของศิลปะขอมในภาคอีสานความเชื่อและความสำคัญทางศาสนาที่เกี่ยวข้องศาสนาฮินดูไสยวนิกายปราสาทนารายณ์เจงเวงเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในพิธีกรรมของศาสนาฮินดูโดยเฉพาะไสยวนิกายซึ่งเป็นสำนักหนึ่งของศาสนาฮินดูที่นับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดลักษณะสำคัญที่บ่งชี้ว่าเป็นสถานที่ของไสยวนิกายได้แก่ฐานโยนีพบอยู่ภายในตัวปราสาท
เป็นฐานหินสี่เหลี่ยมมีร่องน้ำไหลซึ่งใช้รองรับศิวลึงหรือเสาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะไม่มีภาพพุทธรูปหรือสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธใดๆในโครงสร้างทำให้ยืนยันได้ว่าเดิมทีไม่ได้ใช้เป็นวัดในพุทธศาสนาวัตถุแบบนี้ยังพบทั่วไปในปราสาทหินขอมที่เกี่ยวข้องกับไสยวนิกายเช่นปราสาทหินพิมายปราสาทเขาพระนมรุ้งและปราสาทภูเพกรูปเคารพที่เคยประดิษฐานแม้ปัจจุบันจะไม่หลงเหลือรูปเคารพให้เห็นโดยตรงภายในตัวปราสาทแต่จากลักษณะทางสถาปัตยกรรมและบริบทโดยรอบมีหลักฐานบ่งชี้ว่า 1. ศิวลึงหรือเคยประดิษฐานอยู่เหนือฐานโยนีภายในปราสาทเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะในรูปพลังสร้างสรรค์แห่งจักรวาลมักมีลักษณะเป็นเสาทรงกระบอกกลมทำจากหินหรือศิลาแรง 2. พระนารายณ์บรรทมศิลป์ชื่อนารายณ์เจงเวงบ่งชี้ว่าครั้งหนึ่งอาจมีภาพแกะสลักพระนารายณ์นอนบรรทมหรือบรรทมศิลป์อยู่ภายในหรือบริเวณปราสาทตามตำนานท้องถิ่นเชื่อว่าภาพนี้เคยอยู่ที่ผนังด้านในแล้วหายไปในช่วงยุคหลังพระนารายณ์แม้เป็นเทพของนิกายไวยสนพแต่ปราสาทบางแห่งของไสยวนิกายก็มีภาพของพระองค์ด้วยเพื่อสะท้อนแนวคิดตรีมูลติ พระพรหมพระวิษณุพระศิวะเทพอื่นในฮินดูอาจเคยมีรูปปั้นหรือทับหลังแกะสลักที่แสดงเทพเจ้าประจำทิศเช่นอินทราทิศตะวันออกอัคคนีทิศตะวันออกเฉียงเหนือวารุณะทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นต้นแต่ปัจจุบันสูญหายไปจากพื้นที่แล้วความเชื่อท้องถิ่นที่ยังหลงเหลือแม้ไม่มีรูปเคารพโดยตรงแล้วปราสาทยังถูกชาวบ้านเคารพบูชาในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวท้องถิ่นเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของพญานาคหรือดวงวิญญาณโบราณที่คอยปกปักรักษาพื้นที่รอบหนองหานในบางฤดูกาลจะมีการทำบุญหรือพิธีบวงสรวงเพื่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าอยู่ในบริเวณปราสาทสรุปประเด็นรายละเอียดศาสนาฮินดูไสยวนิกายเทพเจ้าหลักพระศิวะแสดงผ่านศิวลึงและฐานโยนีรูปเคารพศิวลึงหลักฐานทางโบราณคดีพระนารายณ์ตามตำนานท้องถิ่นลักษณะความเชื่อใช้ประกอบพิธีบูชาเทพเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางพลังแห่งจักรวาลความเชื่อร่วมสมัยเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยังมีการบวงสรวงในท้องถิ่นยุคเสื่อมถอยและการเปลี่ยนผ่านการถูกทิ้งร้างหรือเปลี่ยนบทบาทหลังจากอำนาจของอาณาจักรของโบราณเริ่มเสื่อมลงในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ราวปีพ.ศ. 1700 ถึง 1800 ปราสาทหลายแห่งในเขตอีสานรวมถึงปราสาทนารายณ์เจงเวงก็เริ่มถูกละทิ้งสาเหตุหลักของการเสื่อมถอยคือการเปลี่ยนแปลงศาสนาศูนย์กลางของผู้คนในภูมิภาคเริ่มเปลี่ยนจากการนับถือศาสนาฮินดูไสยวนิกายไปเป็นพุทธศาสนาลัทธิเถรวาทการล่มสลายของอาณาจักรเขมรทำให้การดูแลรักษาศาสนสถานในพื้นที่ชายขอบอย่างสกลนครลดลงการเปลี่ยนศูนย์อำนาจชุมชนในภูมิภาคย้ายไปตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำใหม่ๆหรือศูนย์ปกครองท้องถิ่นที่กำลังเติบโตบทบาทที่เปลี่ยนไปในยุคหลังจากศาสนสถานกลายเป็นเพียงซากอาคารโบราณชาวบ้านท้องถิ่นเริ่มเล่าขานตำนานเช่นพระนารายณ์เอนตะแคงหรือเจงเวงและเรื่องพญานาคที่สิงสถิตในปราสาทบางช่วงถูกใช้เป็นพื้นที่ทำการเกษตรหรือปล่อยรกร้างการอนุรักษ์และฟื้นฟูการบูรณะโดยกรมศิลปากร
ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 25 ประมาณปีพ.ศ. 2500 เป็นต้นมารัฐไทยเริ่มให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์โบราณสถานปราสาทนารายณ์เจงเวงได้รับการสำรวจและบูรณะโดยกรมศิลปากรภายใต้กระทรวงวัฒนธรรมโดยดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนสำคัญสำรวจและขึ้นทะเบียนโบราณสถานขุดค้นทางโบราณคดีเพื่อศึกษาโครงสร้างเดิมซ่อมแซมโครงสร้างเช่นฐานผนังซุ้มประตูและพื้นภายในปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้เอื้อต่อการเรียนรู้และท่องเที่ยวจัดทำป้ายสื่อความหมายทั้งภาษาไทยและอังกฤษการบูรณะเน้นใช้วัสดุเดิมศิลาแรงและรักษารูปแบบดั้งเดิมให้มากที่สุดการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนปราสาทนารายณ์เจงเวงเป็นโบราณสถานของชาติอย่างเป็นทางการโดยปีที่ขึ้นทะเบียนพ.ศ. 2478ในยุคแรกของการเริ่มต้นขึ้นทะเบียนโบราณสถานไทยอยู่ในบัญชีรายชื่อโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติโบราณสถานพ.ศ. 2504และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมผลจากการขึ้นทะเบียนห้ามบุคคลทั่วไปขุดค้นหรือรื้อถอนการพัฒนาพื้นที่ใกล้เคียงต้องขออนุญาตจากกรมศิลปากรได้รับงบประมาณบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดสกลนครสรุปภาพรวมหัวข้อรายละเอียดยุคเสื่อมถอยหลังพ.ศ. 2800เมื่อขอมอ่อนแอลงและศาสนาเปลี่ยนไปการเปลี่ยนบทบาทจากศาสนสถานกลายเป็นซากปรักหักพังกลายเป็นแหล่งตำนานท้องถิ่นหน่วยงานฟื้นฟูกรมศิลปากรเริ่มราวปีพ.ศ. 2500เป็นต้นมากิจกรรมบูรณะซ่อมผนังฟื้นฟูโครงสร้างจัดทำป้ายความหมายการขึ้นทะเบียนโบราณสถานของชาติพ.ศ. 2478บทบาทในปัจจุบันแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ปราสาทนารายณ์เจิงเวงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดสกลนครโดยตั้งอยู่ใกล้หนองหานและตัวเมืองเดินทางสะดวกได้รับการดูแลจากหน่วยงานภาครัฐและองค์กรท้องถิ่นให้เป็นพิพิธภัณฑ์เปิดกลางแจ้งบริเวณรอบปราสาทมีการปรับภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจประวัติศาสตร์มักจัดกิจกรรมการเรียนรู้เช่นค่ายโบราณคดีเยาวชนหรือกิจกรรมเดินทางตามรอยขอมในอีสานความเชื่อท้องถิ่นตำนานที่ยังมีอยู่ความเชื่อชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าปราสาทแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของพญานาคผู้พิทักษ์ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับหนองหานแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเมืองชาวบ้านจะไม่ทำลายหรือรบกวนพื้นที่ปราสาทเช่นห้ามตัดต้นไม้ใหญ่หรือขุดดินบริเวณนี้เพราะเชื่อว่าจะเกิดอาเพศตำนานพระนารายณ์เจิงเวงเล่าว่าพระนารายณ์เคยมานอนตะแคงพักผ่อนในบริเวณนี้จึงเกิดชื่อว่าเจิงเวงจากคำว่าเอนตะแคงในภาษาถิ่นเดิมมีภาพแกะสลักบนผนังปราสาทแต่ปัจจุบันสูญหายทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งกลายเป็นตำนานลึกลับบางเวอร์ชั่นเชื่อว่าพระนารายณ์อวตารลงมาปราบพญานาคที่ป่วนหนองหานและพักณปราสาทแห่งนี้ก่อนจากไปความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ปราสาทนารายณ์เจิงเวงมีบทบาทมากกว่าแค่ศาสนสถานเพราะความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานการแผ่ขยายอำนาจของอาณาจักรขอมเข้าสู่ภาคอีสานของไทยแสดงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและศาสนาระหว่างเขมรโบราณกับชุมชนท้องถิ่นแสดงให้เห็นว่าอีสานไม่ได้เป็นเพียงชายแดนแต่เป็นเส้นทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและรุ่งเรืองมาก่อนกรุงสุโขทัยความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ตั้งอยู่ใกล้หนองหานซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของภาคอีสานตอนบนเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการควบคุมเส้นทางการค้าและการคมนาคมในอดีตโดยเชื่อมต่อระหว่างเส้นทางจากอาณาจักรเขมรสู่ลุ่มน้ำโขงและภาคกลางเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของแนววัฒนธรรมขอมเหนือลาวใต้อีสานตะวันออกบทบาทในเส้นทางวัฒนธรรมขอมอีสานปราสาทนารายณ์เจิงเวง
เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายปราสาทหินขอมในอีสานซึ่งได้แก่ ปราสาทภูเพกจังหวัดสกลนคร เป็นปราสาทหินบนภูเขาห่างจากเจงเวงประมาณ 40 กิโลเมตร ปราสาทพนมวัน นครราชสีมา แสดงอิทธิพลการปกครองของขอมในลุ่มน้ำชี ปราสาทเขาพนมรุ้ง บุรีรัมย์ เป็นศูนย์กลางใหญ่ของเส้นทางศาสนาฮินดูในอีสานใต้ การมีอยู่ของปราสาทเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าภาคอีสานในยุคก่อนสมัยไทยมีโครงข่ายวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรือง เป็นส่วนหนึ่งของระบบรัฐแบบวัดวังวัฒนธรรมที่ครอบคลุมภูมิภาค สรุปภาพรวม บทบาทปัจจุบัน แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ความเชื่อท้องถิ่น พญานาค พระนารายณ์เอนตะแคง ห้ามรบกวนพื้นที่ ตำนานเด่น พระนารายณ์เจงเวง นอนพักในพื้นที่หลังปราบนาค ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สะท้อนการขยายอำนาจของอาณาจักรขอมในลุ่มน้ำโขง ภูมิรัฐศาสตร์ อยู่ใกล้หนองหาน เส้นทางคมนาคมและการค้า เส้นทางวัฒนธรรม เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ของเครือข่ายปราสาทขอม